better than yours, damn right, it's better than yours. I could teach you, but I had to charge. My milkshake brings all the boys to the yard. สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิน Blacklist Secret นะคะวันนี้นินจะมาแชร์5เคล็ดลับในการรักษาหุ่นแบบฉบับของนินแค่5อย่างเท่านั้นทำตามนี้รับรองว่าเพื่อนๆจะมีหุ่นดีแน่นอนแต่ว่าต้องทำตามให้ได้นะแค่นั้นเลยก่อนอื่นนะมาเล่าให้ฟังก่อนว่านินเนี่ยไม่ใช่สาย healthy 100% นะคะทานคลีนทานคีโตทาน IF หรือว่าแบบออกกำลังกายจัดนินไม่ใช่สายเคร่งขนาดนั้นนะเพราะว่านินเป็นคนชอบกินนะคะนินก็เลยพยายามค้นหาวิธีที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราจากประสบการณ์ต่างๆที่นินผ่านมานะคะก็เลยทำให้นินค้นพบว่าฉันเจอทางที่ใช่แล้วว่าวิธีการรักษาหุ่นในแบบชิลๆนั้นทำยังไงต้องบอกก่อนเลยว่าระบบเผาผลาญของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะทุกคนอันนี้มันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์เกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับภายในร่างกายของเราด้วยอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปค้นหาวิธีที่ใช่ของตัวเองนะคะบางคนคาร์ดิโอแทบตายออกกำลังกายหนักแทบตายแต่ว่าน้ำหนักไม่ลงเลยหรือหุ่นไม่ลดเลยก็อาจจะเป็นว่าเรายังค้นหาวิธีที่ยังไม่ถูกต้องและยังไม่เหมาะสมกับระบบร่างกายของตัวเองนะคะอย่างนินค้นพบแล้วว่านินเป็นคนที่น้ำหนักขึ้นไวแล้วก็น้ำหนักลงไวด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเราคงจะเป็นคนที่มีระบบเผาผลาญที่ดีนะคะนั่นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโชคดีแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าขึ้นไวลงไวแล้วจะแบบว่ากินอะไรก็ได้ตามใจฉันใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยก็ไม่ใช่นะคะก็จะต้องมีระบบระเบียบในตัวเองเพื่อที่จะช่วยคุมน้ำหนักแล้วก็คุมหุ่นให้คงที่นะคะเอาละเรามาเข้าสู่5หัวข้อในการรักษาหุ่นแบบฉบับของนินกันดีกว่าสำหรับสายชิลๆนะคะข้อที่1นะคะสำคัญมากๆอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยหลายคนนะอยากจะแบบน้ำหนักลงหุ่นดีแต่ไม่ยอมออกกำลังกายไม่ได้เลยยังไงทุกคนก็ควรที่จะออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ลดน้ำหนักหรือช่วยรักษาหุ่นแต่มันยังช่วยให้ระบบสุขภาพภายในของเราแข็งแรงด้วยนะคะจริงๆนะเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆอย่างเราตอนสมัยที่เราอายุ20ต้นๆน่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยร่างกายฉันแข็งแรงฉันเที่ยวตะลุยไปได้ที่ไหนก็ได้นะคะเราอยู่ในช่วงอายุ30ต้นๆแล้วอะพวกเรื่องแบบเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะเริ่มมาแล้วอาการร่างกายอ่อนแออิดๆอดๆมันก็จะเริ่มมาแล้วก็สำหรับใครที่ยังอายุน้อยๆนะคะออกกำลังกายกันไว้เถอะจริงๆการออกกำลังกายเนี่ยดีต่ออายุทุกวัยเลยนะวิธีการออกกำลังกายของนินก็เป็นการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งนะคะคือออกกำลังกายกับเสื่อโยคะที่บ้านนินจอยคลาสออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ดาเดียนะคะเป็นเทรนเนอร์สาวสวยแซ่บมีท่าออกกำลังกาย 7-8 ท่าต่อวันเขามี2คลาส2ช่วงด้วยกันก็คือมีช่วงเช้ากับช่วงเย็นนินเนี่ยจะออกช่วงเช้านินพยายามจะเข้าให้ได้ทั้งอาทิตย์นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ไม่ครบวันไหนเรายุ่งๆก็จะได้ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์อย่างน้อยออกกำลังกายสัปดาห์ 2-3 ครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครสามารถทำได้ทุกวันก็คือเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ถ้าช่วงไหนนินไม่ยุ่งก็จะออกเป็น5 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะจันทร์ถึงศุกร์ทุกเช้า 45-60 นาทีถ้าออกกำลังกายง่ายๆไม่ยากแล้วก็สาวๆอ่อนแอนที่ไม่ได้เก่งมากก็สามารถทำได้นะคะอย่างนินเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายแบบท่าเยอะๆยากๆแต่สามารถออกกำลังกายกับดาเดียได้สนุกด้วยแล้วก็มีสาวๆในกลุ่มเมาส์มอยกันสนุกมากเหมือนแบบมาเจอเพื่อนสาวเมาส์มอยกันมากกว่าออกกำลังกายคุยไปออกกำลังกายไปเพลินๆนะคะนินเนี่ยออกกำลังกายกับดาเดียมาปีนี้เข้าปีที่4แล้วนะทุกคนรู้สึกว่าร่างกายนินแข็งแรงมากขึ้นนะผลลัพธ์คือพอใจมากเพราะว่านินไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็แทบจะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยพอเราเข้าคลาสออกกำลังกายนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าหุ่นเรามันเฟิร์มขึ้นอาจจะไม่ได้แบบว่า 100% มีซิกแพคมีร่อง11แต่เรารู้สึกว่าหุ่นเรามันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็สุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมมากๆด้วยใครที่ไม่อยากเสียเงินไปออกกำลังกายที่จิมหรือว่าไม่อยากจะจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวก็ออกกำลังกายตาม YouTube ใดๆคือมีเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นซุมบ้าเต้นฮิปฮอปมีอะไรอีกโยคะมันมีเยอะมากมายเลยแบบที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะข้
ข้อที่2ค่ะทำตัวให้แอคทีฟคือสืบเนื่องมาจากนินเป็นคนที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายหนักมากอย่างคาร์ดิโอหรือไปวิ่งไปเดินลู่วิ่งอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยชอบก็พยายามทำร่างกายตัวเองให้แอคทีฟอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่ทำตัวเสื่องซึมนอนดูซีรีส์ไปวันๆกินนอนอยู่บ้านไม่นะคะก็พยายามทำตัวให้แอคทีฟการทำงานบ้านก็ช่วยลุกขึ้นมาล้างจานถูบ้านขัดห้องน้ำเดินขึ้นลงบันไดการเดินไปตลาดเดินไปหน้าปากซอยแทนการใช้รถอยู่ในหมวดแอคทีฟพยายามทำกิจกรรมอะไรก็ได้ให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวเยอะๆนะคะหลายคนอาจจะไม่ชอบออกกำลังกายก็ลองหากิจกรรมอื่นๆทำแทนเช่นไปเข้าคลาสเรียนเต้นกิจกรรมไต่หน้าผาจำลองมันมีอะไรอีกนะที่สนุกมากๆเล่นเซิร์ฟสเก็ตเล่นเซิร์ฟบอร์ดลองดูนะคะมันมีกิจกรรมอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะที่ทำให้เราเคลื่อนไหวหรือแอคทีฟเบิร์นแคลอรี่โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปออกกำลังกายจริงจังก็ได้การทำตัวให้แอคทีฟก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่ช่วยรักษาหุ่นของนินค่ะข้อที่3พักผ่อนให้เพียงพออันนี้เราได้ยินทุกคนพูดแล้วเรารู้สึกว่า เป็นเรื่องตลกแค่นอนพักผ่อนให้เพียงพอมันจะช่วยอะไรเกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักลองไปศึกษาหรือ Search Google หาข้อมูลดูนะคะว่าการนอนหลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ยช่วยลดน้ำหนักหรือช่วยทำให้หุ่นเรามันคงที่ได้จริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าการนอนดึกเนี่ยทำให้เราหิวกลางดึกค่ะทุกคนนินเคยผ่านมาแล้วว่าเวลาเรานอนดึกตี 2 ตี 3เราก็แบบอยากกินจ๊อบแจ๊บกินจุ๊บจิ๊บลุกขึ้นไปต้มมาม่าบางกินขนมก๊อบแก๊บบ้างพอเราทานมื้อดึกก็ส่งผลให้เราอ้วนอีกนั่นเองนะการนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะคะมันจะช่วยให้ระบบเผาผลาญพลังงานของเราทำงานปกติแล้วก็ทำงานได้ดีนะคะร่างกายได้รับการซ่อมแซมทุกอย่างได้พักผ่อนเพียงพอเขาก็พร้อมที่จะเผาผลาญพลังงานให้เราค่ะแต่ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็จะทำให้ร่างกายขาด growth hormone ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกระตุ้นร่างกายให้มีการหลั่งอินซูลินมากขึ้นทำให้ไขมันสะสมมากขึ้นนะคะแล้วก็เลยจะส่งผลให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ไม่ดีกินอะไรไปออกกำลังกายไปก็ไม่ได้ช่วยทำให้มันเบิร์นแคลอรี่ไม่ได้นั่นเองปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนินก็ปรับระบบร่างกายตัวเองให้นอนไวขึ้นนะคะ4 ทุ่มก็คือหัวถึงหมอนแล้วข้อที่4นะคะดื่มน้ำเยอะๆค่ะเราเคยได้ยินสัมภาษณ์จากดาราเวลาออกรายการว่าก็วิธีเคล็ดลับรักษาสุขภาพของเราก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆเมื่อก่อนเราตลกมากเลยเวลาแบบได้ยินคำนี้เพราะว่าได้ยินบ่อยมากแล้วมันช่วยยังไงมันช่วยได้จริงหรอซึ่งแบบพอเรามาศึกษาจริงๆทุกคนแล้วมันช่วยได้จริงๆเรื่องการดื่มน้ำนะคะการดื่มน้ำเป็นอะไรที่เบสิกที่ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ8 แก้วเนี่ยช่วยรักษาหุ่นและลดน้ำหนักได้จริงๆทำไมถึงจะต้องเป็น8 แก้วนะคะเพราะว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมเพียงพอต่อร่างกายใน1 วันนะคะคือพอเราดื่มน้ำเพียงพอแล้วเนี่ยก็จะไปช่วยลดไขมันในร่างกายค่ะทุกคนแล้วก็การดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหารเนี่ยก็จะช่วยลดอาการอยากอาหารของเราลงได้ด้วยนะคะทำให้เราไม่ได้แบบว่ากินเยอะกินโอเวอร์จนเกินไปและยังทำให้ระบบการย่อยอาหารมันดีขึ้นด้วยสุดท้ายนะคะข้อ5ค่ะทานอาหารให้มีประโยชน์การลดน้ำหนักหรือการควบคุมหุ่นเนี่ยเรื่องการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์สำคัญมากๆนะคะนินเคยคุยกับเทรนเนอร์ของนินเนี่ยดาเดียบอกว่าออกกำลังกายให้ตายยังไงแต่ยังทานอาหารแย่ก็ไม่ช่วยลดน้ำหนักควรทำควบคู่กันไปทั้งการออกกำลังกายแล้วก็การทานอาหารที่มีประโยชน์ฟังนะคะว่านินไม่ได้พูดเรื่องการคุมอาหารแต่นินพูดคำว่าเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เพราะว่าส่วนตัวนินเนี่ยนินเป็นคนที่ชอบทานมากชอบกินอาหารสุดๆนะคะยิ่งเป็นพวกอาหารทอดนี่คือของโปรดเลยแต่นินก็จะไม่ได้ทานอาหารทอดทุกวันวันไหนที่นินอยากทานนินก็จะทานแล้วนินก็จะไม่ทานโอเวอร์โหลดจนเกินไปนะคะก็คือทานให้พอหายอยากความโชคดีของนินอย่างหนึ่งก็คือนินเป็นคนชอบทานผักเพราะฉะนั้นนินไม่สามารถเลือกทานอาหารที่เป็นคลีน 100% แบบลดเครื่องปรุงหรือว่าทานอาหารเฮลตี้ได้ 100% เพราะเราเป็นคนชอบทานแซ่บทานรสจัดจ้านนะคะก็จะเลือกทานผักให้มันเยอะๆปริมาณสัดส่วนเยอะกว่าเนื้อสัตว์แล้วก็คาร์โบไฮเดรตค่ะส่วนขนมนินไม่ได้งดขนมหรืองดชานมของโปรดของนินเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยก็มีชาตั้งอยู่ข้างๆ
ก็คือนินไม่ได้งดไปเลย 100% นะคะนินยังทานเมื่อนินอยากทานนะคะแต่เราไม่ได้ทานแบบโอเวอร์โหลดจนเกินไปคือสมมุติอยากกินเค้กอย่างเงี้ยก็กินคำ2 คำแล้วก็พอเราไม่ได้กินทั้งปอนด์ทานให้มันน้อยลงแต่อย่าถึงขั้นแบบงดไปเลยใครงดได้คือเก่งมากปรบมือแต่สำหรับใครที่เป็นสายชิลอะเราเข้าใจกันละกันว่ามันงดไปเลย 100% ไม่ได้ทุกคนยิ่งเรางดหักดิบนะมันก็จะยิ่งทำให้ร่างกายอยากแล้วก็จะยิ่งกินโอเวอร์โหลดในมื้อถัดไปอีกเพราะฉะนั้นทานได้แต่ทานให้มันน้อยลงแล้วเน้นอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองง่ายๆแค่นี้เลยนะคะล่าสุดเนี่ยนินไปทริปภูเก็ตไปทริปสมุยติดต่อกันมาเนี่ยมันยากที่จะคุมอาหารเพราะว่าอาหารมันอร่อยอะทุกคนช่วงไปทริปเราก็เต็มที่กับการไปเที่ยวทริปหลังจากออกจากทริปก็จะรู้ตัวเลยค่ะว่ากลับมาแล้วก็จะเป็นคนตัวบวมตัวแตกใส่เสื้อผ้าอะไรก็จะกลับมาอึดอัดน้ำหนักขึ้นต่างๆนะคะก็แค่กลับมาทำ5 ข้อตามที่นินบอกนั่นเองก็ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าตัวแตกไม่ไหวแล้วร่างกายแบบมันบวมฉึ่งนินจะทำ clean week ค่ะ clean week ของนินเนี่ยก็คือการทานสลัดล้วนๆอย่างเดียวคนแล้วมันเห็นผลจริงๆว่าจากที่ตัวบวมๆแล้วอะหน้าท้องนินหายไปเลยเว้ยแล้วก็ขับถ่ายง่ายขึ้นมากๆใครที่ขี้เกียจเตรียมสลัดเองนะขอแนะนำร้านนี้นินชอบมากๆนั่นก็คือร้านกลินสลัดค่ะทุกคนคือเขาจะมีมาเป็นคอร์สเลยเวิร์กจริงๆค่ะทุกคนนินชอบสลัดร้านนี้สะดวกมากๆเขาก็จะส่งมาเป็นสลัดเป็นกล่องเลยแล้วเมนูสลัดของเขาก็อร่อยมากๆด้วยอย่างนินเป็นคนติดกินแซ่บกินรสจัดจ้านน้ำสลัดของเขาอะก็จัดจ้านแซ่บๆเลยมีทั้งแบบรสต้มยำน้ำสลัดรสจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเป็นรสชาติแบบแซ่บๆอะถูกปากคนไทยอย่างแน่นอนนะคะแล้วนินก็ชอบวัตถุดิบของเขาผักอะไรเงี้ยสดใหม่กรอบทุกกล่องนะคะถึงจะเก็บไว้แบบ 2-3 วันชีก็ยังกรอบยังสดอยู่ทำดีมากๆก็นั่นแหละล่าสุดนินก็เพิ่งทำ clean week ไปนะคะหลังจากกลับจากทริปภูเก็ตทริปสมุยเนาะเดี๋ยวนินจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่านินทานอะไรบ้างจากร้าน Green Salad ค่ะเมนู clean week วันแรกของนินในวันนี้นะคะเลือกเมนูที่ชอบก่อนเลยก็คือตัวสลัดโซบะนะเป็นสลัดต้มยำกุ้งอันนี้ก็เป็นเมนูที่นินชอบมากๆเหมือนกันตัวใหญ่ตัวเด้งมากๆนะคะเช้านี้นินเปิดตัวมาเลยด้วยสลัดชาบูน้ำสลัดชาบูเป็นน้ำสลัดที่นินชอบเหมือนกันนะหอมเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆอร่อยอ่ะเซตของเขาก็จะมีโยเกิร์ตมาให้เราในทุกวันด้วยมาพร้อมกับกราโนล่าแบบนี้นะคะนี่อันนี้น่าทานมากเพราะว่ามีส้มมาให้น่ารักแบบฉ่ำๆนะพอมีส้มเข้าไปแล้วมันให้ฟีลลิ่งแบบสดชื่นนะทุกคนมื้อที่3ของวันนะคะนินทานเป็นสลัดพิซซ่ามีแฮมด้วยนะคะพริกหยวกย่างเบซิลก็คือองค์ประกอบเหมือนพิซซ่าทุกอย่างเลยเมนูวันนี้นะคะเป็นสลัดไก่ dressing ออกหวานๆเค็มๆนะคะทางร้านไม่ได้มีแค่เมนูสลัดอย่างเดียวเขามีเป็นข้าวนะคะเป็นไรซ์โบว์ด้วยแต่นินไม่มีให้รีวิวเพราะว่านิกแอบเอาของนินไปกินแล้วเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นินก็เลยกินเป็นซุปกิมจิแทนแล้วซุปกิมจิก็คือให้ทานเป็นเดี่ยวๆนะคะไม่ต้องทานคู่กับข้าวเลยเพราะว่าในซุปกิมจิมีหมูมีเห็ดเข็มทองแล้วก็มีเต้าหู้เรียบร้อยแล้วซุปกิมจิเข้มข้นมากทานได้เพลินๆซุปกิมจิอร่อยมากนินจะให้ดูหน้าท้องของนินทั้งวันที่นินกินแต่สลัดนะคะจะเห็นว่าท้องของเราไม่ป่องแล้วตัวของเราก็ไม่บวมแล้วก็นินไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกสบายท้องไปทั้งวันนะคะแล้วก็ขับถ่ายง่ายมากๆด้วยนั่นแหละค่ะทุกคน5ข้อง่ายๆแค่5ข้อเท่านั้นนะคะคุณก็จะสามารถรักษาหุ่นของคุณให้คงที่สวยอยู่ตลอดเวลาค่ะสุดท้ายนี้นะคะนินอยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่านินก็ยังคงซัพพอร์ต
ทุกๆคนให้ภูมิใจกับหุ่นและรูปร่างของตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นหุ่นแบบไหนรูปร่างแบบไหนยังคงซัพพอร์ตให้ทุกคนแฮปปี้มั่นใจแต่ก็ต้องควรควบคู่ไปกับการรักษาสุขภาพนะคะไม่ใช่แบบว่า real size beauty ฉันหุ่นแบบนี้ฉันจะกินอะไรก็ได้เพราะฉันแฮปปี้ที่รูปร่างแบบนี้นินไม่อยากให้ทุกคนมีทัศนิอะไรล่ะนินไม่อยากให้ทุกคนมีทัศนคติที่แบบว่าภูมิใจในรูปร่างของตัวเองมากแล้วก็ไม่รักษาสุขภาพนะคะมันควรทำควบคู่กันไปค่ะทุกคนเพราะว่าเรื่องของการรักษาสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกการหุ่นดีหุ่นลีนมีซิกแพคมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะทุกคนมันเกี่ยวกับสุขภาพภายในของร่างกายของเราด้วยถ้าเราทานไม่ดีไม่ออกกำลังกายไม่รักษาสุขภาพเลยนะคะมันจะส่งผลในระยะยาวในช่วงที่เราอายุน้อยๆอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะคะแต่เมื่อคุณเข้าแบบสู่วัยกลางคนแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเองว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมตัวเองไม่ยอมรักษาสุขภาพมาก่อนหน้านี้นะคะเรื่องเจ็บป่วยเป็นเรื่องใกล้ตัวก็อยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจรักษาสุขภาพนะคะเริ่มต้นที่แบบเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปทีละสเต็ปเนาะนินก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทราบว่าเคล็ดลับการรักษาหุ่นนินทำยังไงนินคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปปรับใช้ได้จริงนะคะเพราะว่านินเนี่ยเป็นสายชิลที่สุดแล้วในการรักษาสุขภาพนะคะก็ง่ายๆเพื่อนๆทำตามได้แน่นอนนะคะถ้าสมมติใครทำตามนินแล้วมันเวิร์กนะคะก็แวะกลับมาฟีดแบ็กบอกนินกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นินไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย I keep it juicy, I eat that lunch.